ปลาใส่สายบัวค่ะปลาสลิดนะคะน้ำพริกมันพูดไปมีพริกแล้วก็หอมแดงแล้วก็แค่นั้นเลยค่ะเพราะว่าหอมแดงเพิ่มความหอมแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็แกงปกติเลยแค่นี้เดี๋ยวใส่ใบขยงใช่เดี๋ยวก็ใช้ใบขยงลงท้ายเพิ่มความหอมใส่ปลาบ่ใส่น้ำมะขามเปียกปลาก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบกินบางคนก็ไม่ชอบกินก็ใส่ช็อตปรุงรสอะไรไปก็แล้วไปใส่แล้วใส่ใบขะแยงค่ะรู้จักใบขะแยงไหมคะบางคนเขาไม่กินเขาบอกเหม็นแม่ชอบใบขะแยงดับไฟนะคะไม่ดับไฟกลิ่นมันจะจางบัวกับปลาสลิดนะคะใส่ใบขยงค่ะน่ากินไหมคะเห็นไหมคะเราใส่พริกลอยหน้าเขาจะได้มีสีสวยนะคะใส่บัวนะคะเราใส่ผักขยงสายบัวปลาสลิดแล้วเราก็ใส่ผักขยงค่ะมากินกันนะคะน่ากินจังเลยหอมผักขยง